ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับเวฟครับ110i นะครับตัวนี้ตัวโฉมเก่านะครับโอเคครับวันนี้ติดตั้งกับรีโมทกันขโมยครับตัวนี้ครับและเช่นเคยนะครับตัวนี้นะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยครับจะรีวิวการใช้งานครับว่าใช้งานกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มครับเริ่มจากการล็อกครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงครับกด1 ครั้งนะครับอันนี้คือล็อกแบบมีเสียงนะครับถ้าคนมาโดนรถเราขยับรถเราเลื่อนรถเราจะมีเสียงร้องเตือนก่อนครับครั้งแรกครับพร้อมแสงไฟเลี้ยวนะครับนี่คือเป็นการเตือนก่อนนะครับแต่ถ้าโดนอีกติดต่อเนื่องกันทีนี้จะร้องยาวนะครับกรณีอยู่ใกล้ๆตัวรถครับเราสามารถกดล็อกซ้ำที่เดิมได้ครับตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆตัวรถนะครับเรากดซ้ำไปที่เดิมครับเพื่อให้เสียงเงียบได้ครับรถยังคงล็อกสถานะล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยครับเสียงจะร้องยาวๆประมาณครึ่งนาทีครับประมาณ30 วินะครับโอเคครับต่อไปครับล็อกแบบโหมดปิดเสียงครับกด2 ครั้งครับล็อกนะครับกดช้าๆ2 ครั้งนี่คือโหมดปิดเสียงครับกรณีเราไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นครับจะมีแค่แสงไฟเลี้ยวกระพริบครับเวลาคนมาโดนรถเราเลื่อนรถเรานะครับจะไม่มีเสียงร้องรบกวนครับเหมาะกับการจอดในสำนักงานโรงพยาบาลสถานที่ราชการนะครับโอเคครับต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับกุญแจไม่ต้องเสียบรถก็ได้นะครับสตาร์ทรถได้นะครับวางไว้นี่ครับสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับกดสีส้มตรงกลางนะครับ2 ครั้งครับนี่คือเครื่องติดแล้วนะครับโอเคแบตมันอ่อนนิดนึงนะครับเอาใหม่โอเคนะครับนี่คือเครื่องติดแล้วครับคือสามารถขับขี่ได้เหมือนกันครับตามปกตินะครับก็คือโดยกุญแจที่ไม่ได้เสียบครับกุญแจอยู่นี่นะครับโอเคครับดับเครื่องครับต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการใช้กุญแจสตาร์ทตามปกตินะครับแต่เราสามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับดับเครื่องดับนะครับโอเคต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการถูกโจรกรรมครับนี่คือหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยครับเมื่อเราล็อกไว้นะครับถ้ากุญแจผีมาแทงทำลายเบ้าเราไขออนนะครับรถจะร้องทันทีนะครับโอเคเราล็อกแล้วนะครับจะล็อกแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับการขโมยทำงานเหมือนกันนะครับเมื่อถูกกุญแจผีเหล็กแหลมที่เข้ามาแทงทำลายเบ้าเราจะไขออนนะครับรถจะร้องทันทีนะครับรถจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับดูนะครับไขออนครับสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเรานะครับเสียงถึงจะเงียบนะครับกรณีนี้ถ้าเรายังไม่เห็นตัวรถครับอย่าเพิ่งกดคลายล็อกให้เขานะครับให้เรากดล็อกไว้ก่อนนะครับให้เราเห็นตัวรถว่าไม่มีคนอื่นอยู่นะครับค่อยกดคลายล็อกนะครับถ้าเราไปกดคลายล็อกให้เขาโดยที่เราไม่เห็นรถว่าอาจจะมีโจรขายรถเราอยู่นะมันสามารถเอารถเราไปได้เลยนะครับโอเคนะครับต่อไปจะเป็นการสาธิตอีกรูปแบบหนึ่งคือการถูกโจรกรรมอีกรูปแบบหนึ่งคือการขโมยกรณีเราลืมล็อกการขโมยนะครับกรณีนี้การขโมยจะไม่ทำงานนะครับเมื่อรถถูกขายถูกสตาร์ทขึ้นมานะครับหรือว่าถูกขับขี่โดยผู้อื่นนะครับรถเมื่อเราเห็นรถครับเราสามารถกดล็อกรถทันทีได้เลยครับไม่ต้องกดปุ่มอื่นปุ่มไหนเลยครับกดปุ่มล็อกอย่างเดียวนะครับรถจะร้องแล้วรถก็จะดับไปนะครับดูครับกดล็อกครับรถดับแล้วนะครับสตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับดับกุญแจครับไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะมีการคลายล็อกปลดล็อกที่รีโมทเราเท่านั้นนะครับรถถึงจะหยุดร้องนะครับแล้วเราก็ยังใช้กุญแจได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับโอเคนะครับก็เรียบร้อยครับกับการรีวิวการใช้งานครับรีโมทกันขโมยครับก็ติดตั้งกับเวฟ110i นะครับก็ในชุดรีโมทให้2 ตัวนะครับก็ใช้1 อันสำรองไว้บ้าน1 อันนะครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ